โหนี่มันรถอะไรคะเนี่ยฉันมาปาร์ตี้นะคะเนี่ย Where's the lady You don't look like a lady in advertisement เราจะไปโรงน้ำนะคะกับบูดกินี่ครั้งแรกค่ะTake No, it's okay. No, It's okay. No, it's okay. Hi, nice to meet you. You want to be on camera? Hey, Queen, come here. No. This is the molokhia. Better smell after cook. Okay. Oh wow. อัลมอนด์จากสวนตัวเองนะดูนะ Wow. You're the greatest chef ever. Thank you. God. สวัสดียามเช้าทุกคนมินกลับมาอยู่ที่สนามบินอีกครั้งแล้วค่ะหลายคนจะบอกว่ามินออกมาจากสนามบินสักทีได้ไหมมินพยายามอยู่ค่ะก็หลังจากที่ถูกปฏิเสธการเข้าประเทศที่ลิเบียแล้วก็ถูกส่งตัวกลับมาที่ตุรกีนะคะตอนแรกคิดว่าจะกลับบ้านดีไหมแต่ด้วยสปิริตอันแรงกล้าของนักเดินทางอย่างเราจริงๆคือเสียดายค่าตั๋วก็เลยเดี๋ยวหาที่ไปสนุกดีกว่าตอนนั้นก็เลยปรึกษากับเพื่อนเมื่อคืนเลยของจากซักการ์ Expedition ว่าไปไหนดีที่ไม่เคยไปเขาก็เลยเสนอว่าให้ไปไซปรัสไหมไม่ใช่ไซปรัสธรรมดาเพราะว่านั้นต้องใช้วีซ่าแต่เป็นไซปรัสเหนือซึ่งอยู่ใต้การคุ้มครองของตุรกีซึ่งเราไม่จำเป็นต้องใช้วีซ่าค่ะไซปรัสเนี่ยนะคะถูกแบ่งออกเป็น4ส่วนด้วยกันโดยไซปรัสส่วนแรกนะคะคือไซปรัสกรีกอยู่ทางตอนใต้ส่วนที่2คือไซปรัสทางเหนือหรือไซปรัสตุรกีซึ่งอยู่ภายใต้การคุ้มครองของตุรกีค่ะส่วนที่3เหมือนเป็นบัฟเฟอร์แอเรียอยู่ภายใต้การคุ้มครองของกองกำลังรักษาสันติภาพของ UN เพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้เนี่ยเขาสู้รบกันค่ะส่วนที่4ก็คือเป็นฐานทัพของอังกฤษตั้งแต่สมัยตอนอังกฤษให้เอกราชนะคะเขาก็มีสนธิสัญญาตกลงกันว่าจะต้องมี2เมืองนี้เป็นที่ตั้งฐานทัพของเขาโดยไซปรัสเหนือแล้วก็ไซปรัสใต้เนี่ยนะคะมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงก็ตามชื่อนะไซปรัสกรีกกับไซปรัสตุรกีไม่ว่าจะเป็นภาษาศาสนาประชากรอาหารต่างๆที่มีเหมือนกันก็น่าจะเป็นอยู่บนเกาะเดียวกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เรื่องราวของไซปรัสเหนือไซปรัสภายใต้การปกครองของตุรกีแล้วก็ไปกระโดดลงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนหรืออะไรก็ไม่รู้อีกมากมายที่นั่นค่ะอาจจะไปเล่าให้ฟังหรือจะไปหาไกด์ให้เราเล่าให้ฟังก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้โหนี่มันรถอะไรคะเนี่ยโอ้โหนี่มันอะไรคะเนี่ยนึกว่าฉันมาปาร์ตี้นะคะเนี่ย Looks like a party, huh? You like it, yeah? Yeah, do people come here to party a lot? Yeah. Okay. เราอยู่นิโคเซียนะคะ And This from is the old town Nicosia, yeah? yes. ถึงโรงแรมแล้วนะคะว้าโรงแรมก็คือหน้าประตูส่งถึงหน้าประตูไม่ใช่เรื่องประหลาดก็คือตรงนี้เลยดูดิ Hi Hi Jerry Nice room เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะออกไปเดินเล่นหาของกินกันค่ะแล้วก็เข้านอนเร็วอากาศดีมากๆเลยค่ะโอ้โหอร่อยมากสวัสดียามเช้าค่ะทุกคนเพิ่งตื่นเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วผมยังเปียกอยู่เลยก็เดี๋ยวเช้าวันนี้นะคะเราจะออกไปเที่ยวเมืองชายฝั่งทะเลทางตอนเหนือของไซปรัสเหนือค่ะเมื่อวานมิ้นเดินอยู่ในเมืองนิโคเซียซึ่งเขาบอกว่าเป็นเมืองหลวงแห่งสุดท้ายที่มีการแบ่งแยกเป็น2ฝั่งแล้วก็พอจะอ่านมาเรื่องฝั่งตุรกีไซปรัสแล้วก็กรีกไซปรัสอยู่บ้างเนี่ยตามแผนที่โลกเนี่ยนะไซปรัสเหนือก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของไซปรัสอยู่แต่พอเรามามันรู้สึกว่านี่คือ
คือตุรกีหรือเปล่าเลยอะเพราะว่าเงินน่ะก็สามารถจ่ายด้วยเงินลีราซึ่งเป็นสกุลเงินของตุรกีได้ป้ายตามห้างร้านต่างๆทุกอย่างเมนูอาหารป้ายถนนก็คือเป็นตุรกีหมดชื่อเมืองต่างๆก็ตุรกีหมดตอนกลางคืนเราก็เลยมานั่งรีเสิร์ชก็เลยพอจะได้คำตอบอยู่บ้างแต่ว่าจะไม่ขอเล่าในวันนี้ เพราะว่าวันนี้อยากไปปล่อยผีก่อนมีสาระแล้วมันเหนื่อยความตลกผสมความโชคดีในรอบนี้ก็คือว่าเรามีชุดว่ายน้ำมาด้วยค่ะแต่ชุดว่ายน้ำของเราไม่ใช่บิกินี่นะคะมันคือบูรากินี่ค่ะทุกคนเพราะที่ลิเบียเขาให้ใส่บูรากินี่ถือว่าเป็นครั้งแรกประสบการณ์ใหม่ที่เราจะได้ใส่บูรากินี่นะก็ตื่นเต้นมากนะมีใหม่อย่างหนึ่งที่อยากเอามาแนะนำค่ะนั่นก็คือนี่เลยครีมกันแดดสูตรกันน้ำรุ่นใหม่ของ Skin Sista ค่ะทุกคนคือเรารอมานานนะว่าเขาเมื่อไหร่เขาจะออกสูตรกันน้ำเขาก็ออกมาแล้วจนได้นะคะรุ่นนี้นะเป็นสูตรไฮบริดนะคะกันน้ำกันเหงื่อกันได้120 นาทีเรียกว่าสูงสุดในวงการครีมกันแดดตอนนี้เลยนะโดยเจ้าตัวนี้นะคะนอกจากจะกันน้ำแล้วนะคะก็ยังจะกันครบทุกรังสีเลยไม่ว่าจะเป็น UVA UVB รวมถึง Blue Light IR หน้าจอคอมต่างๆแล้วก็การมลภาวะ PM 2.5 ที่สำคัญคือลงน้ำไปแล้วไม่ทำลายปะการังค่ะเป็นแบบ Reef Safe ด้วยนะที่มินชอบมากเลยเพราะว่ามันเป็นกันแดดสูตรกันน้ำที่เนื้อบางเบามากปกติที่เคยใช้นะคะมันก็จะรู้สึกว่าหนักอยู่บนผิวอะใช้แล้วก็แบบหน้าลอยหน้ามันนะแต่ตัวเนี้ยมันจะซึมดีมากแถมยังช่วยลดอุณหภูมิผิวหลังเจอแดดนะคะทำให้ผิวมันไม่เบิร์นแนะนำเลยนะคะรุ่นนี้สำหรับนักกิจกรรมกลางแจ้งทั้งหลายนะคะจะแอคทีฟบนบกหรือในน้ำก็สู้แดดได้ดีมากๆเลยก็เดี๋ยวจะไปเป่าผมให้เสร็จแล้วก็เตรียมใส่บูรากินี่ลงไปว่ายน้ำในไซปรัสกันค่ะ ไปค่ะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กับไกด์ของเราแล้วนะคะคุณเซดัตคุณเซดัตค่ะทุกคนคุณเซดัตนะคะเขาเป็นไกด์นะแล้วก็เป็นคุณครูสอนประวัติศาสตร์ที่เกษียณแล้วเพราะฉะนั้นนะคะครั้งนี้เราก็ได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านกับคุณเซดัตเนี่ยนะคะตรงนี้นะคะเราอยู่ในนิโคเซียนะก็ยังเป็นส่วนที่เป็นเมืองหลวงอยู่นะระหว่างที่ผ่านมาบางทีเราก็จะเห็นตึกร้างอะไรอย่างเงี้ยต้องเห็นตั้งแต่เมื่อวานละเขาบอกว่ามันก็เป็นพอตั้งแต่ช่วงปี1974นี่แหละที่ตุรกีบุกเข้ามาแล้วก็มีการแบบเคลื่อนย้ายคนนะคะจากกรีกไซปรัสข้างบนเนี่ยก็ต้องย้ายลงมาข้างล่างเตอร์กิสไซปรัสที่อยู่ด้านล่างก็ต้องย้ายกันไปข้างบนทำให้มีตึกร้างบ้านช่องหลายแห่งเนี่ยถูกทิ้งร้างค่ะ Today where are we going? We are going to St. Hilarion Castle. St. Hilarion Castle is a Byzantine period artifact. We are going to Belapais Monastery. Okay, the old monastery, yeah? Yes, Belapais Monastery is built by the Lusignians. Lusignians are French people. And later I am going to take you to the beach. I wonder, is like Turkish Cyprus and Turkish are the same? Yes, we are Turkish origin. We Turkish Cypriots living here. So we are here for 400 years. Wow. Military area. This Is it? Yes, But is this the tourist area, no? a tourist area. Is it Turkish military or? This is Turkish Cypriot. You can see a panoramic view of the castle. Walt Disney inspired from this castle. During one of his visit 1920s to Cyprus, he see this castle and he inspired this castle, and after he start his producer life, he used this image beginning of his movies. Wow. Snow White and something other different movies. St. Hilarion Castle ค่ะ นี่นะคะคือปราสาทนะคะนี่เป็นโบสถ์นะโบสถ์เก่านะคะอายุตั้งแต่ศตวรรษที่ 7 ก็โอ้โห1,000 กว่าปีนะ 15th century BC, the Egyptians ruled Cyprus. Later, 12th century BC is Hittites.
between 10th to the 7th centuries BC, Persians ruled Cyprus. Wow. Later, Romans, after Romans and the Byzantines, and later Lusinians, beginning of the 12th to 15th centuries. Lusinian. The first king of Lusinians, Guy de Lusignan, was the last king of Jerusalem. He lost his throne, so he became no country to rule. 1191, Richard the Lionheart came Cyprus on his way to Jerusalem. And Richard the Lionheart, his intention is not conquer Cyprus. His intention to release Cyprus from the Islams. So he said to the Guy de Lusignan, you were the king of Jerusalem, but you have no country to rule now. I am the king of Cyprus now, but I don't want Cyprus. I want to release Jerusalem, so I am giving Cyprus to you. And Oh, the wow. Cyprus became Lusinians. 3 centuries, Cyprus ruled by the Lusinian dynasty. And then after Lusinian, Venetians, And Venetians, Italians, and then, and then Ottomans, and then, British. and then. Continue to ask and then. We accept Cyprus Republic period is only 3 years because our partnership with Greeks is ended 1963 because of the attack of the majority Greeks to the Turkish community. So we are separated from the all government activities after 1963, and we established our own local administrations. And 1974, and Cyprus is divided into. So do you think this is a country now or not? a Yes, country? we have our own offices. We have our own all government facilities here. Wow. But unfortunately, we are not have an international recognition. นั่นแหละค่ะก็คือที่มาที่ไปของไซปรัสเกาะแห่งนี้ที่เปลี่ยนมือมาแล้ว นับไม่ถ้วนค่ะทุกคน เมื่อกี้นับถ้วนกันไหมคะลองนับใหม่ไหมคะว่ามีกี่มืออ่ะไปนับ มีภาพเขียนสีที่ยังหลงเหลืออยู่ นิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะเฮ้ยเหมือนหน้าคนเลยอ่ะ ใจกลางแคสเซิลนะคะ ก็มีร้านขายน้ำมะนาวค่ะ You don't look like a lady in advertisement. You hope to see the woman inside. Yes, exactly. อันนี้นะคะคือเป็นน้ำมะนาวที่คั้นแล้วก็แบบผสมผิวมะนาวลงไปด้วยนะ มันก็จะเข้มข้นแบบนี้เลยนะ So it's a lemon from here. Yes, yes, of course. น้ำค่ะ ทุกคนน้ำมะนาวค่ะ Cheers. Good. You made it. I buy it. จังหวะโบ๊ะบะมากเลยถามว่าทำเองเหรอบอกเปล่าซื้อมา มันก็สดชื่นนี่นะคะ How much is it? 2.5 euro. ลีราลีรา 75, 85. 85. Okay, give one. You have Turkish lira and euros. Official money, Turkish lira. But we use in North Cyprus euro, dollar, sterling. นี่คือเคเปอร์นะคะ เคเปอร์เป็นเม็ดๆมากินใบไม้อะไรที่ประสาทเนี่ย Not bad. It tastes like plants เดินลงมาดุ่มๆ ก็เจอรถของ UN อยู่ตรงนี้นะคะแบบที่ I บอกว่า camouflage you. ที่นี่มี UN นะคะเนี่ยนะคะเห็นไหมปอม Word is same, but meaning is very different. เวลาเรามองจากข้างบนภูเขาเราก็จะเห็นมันจะเป็นพื้นที่ไม่ได้กว้างมากระหว่างทะเลแผ่นดินภูเขาเนี่ยค่ะ โดยส่วนใหญ่ฝนน่ะจะตกอยู่หน้าภูเขา แต่ด้วยความที่พื้นที่ตรงข้างหน้ามันไม่ได้มีเยอะมากมันทำให้ไม่สามารถจะสร้างอะไรขึ้นมาเพื่อเก็บน้ำได้เลย ส่วนพื้นที่หลังภูเขาคือเป็นแบบแห้งแล้งไม่มีฝนนะ So when do you actually have like running water? Now, today we use Turkish water since 17th of October 2016. ไอ้ท่อส่งน้ำตัวเนี้ยนะคะ ก็ส่งตรงมาจากที่ตุรกีค่ะ จากแม่น้ำที่ชื่อว่าดรากอนนะส่งเป็นท่อเนี่ยใต้ทะเลนะประมาณ250 เมตร ความยาว 80 กิโลเมตรเนี่ยand then before that Permanent. is Before, of course, we used to have water, but not enough for all the summer period. And they say tomorrow 2 hours water.
and everybody goes at home. They try to get enough water for the next 3 or 4 days. Oh, that's why you have lots of tanks. Because I So see lots there of tanks. are minimum 2 tanks. Do you And have it at home? Yes, of course. Everybody today? has got. Yes, even today.ฮาร์เบอร์ที่นี่ก็สวยมากนะคะ แล้วก็จะมีร้านอาหารแบบประมาณ10 ร้านได้นะ อยู่ตรงที่ฮาร์เบอร์นี้นะคะ เจ๋งมากเลยอะในเมืองนี้สังเกตเห็นนะคะ มันก็จะเหมือนมีตึกแบบเนี้ยโบราณเนี่ยนะคะอารยธรรมเก่าแก่แล้วก็ตึกแบบตึกเก่าที่ไม่ได้รับการดูแลอย่างเงี้ยมันก็จะผสมกันอยู่ในเนี้ยเหมือนมีทั้งสไตล์ใหม่สไตล์เก่ามากเก่าน้อยเก่ากลางนี่ค่ะแล้วก็แน่นอนแล้วก็คือ Irish Bar นะคะ British Bar ก็มีตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ Landing Beach นะคะไปเดี๋ยวเราไปว่ายน้ำกันค่ะมาแล้วค่ะทุกคน นี่คือชุดบูรกินี่ของมินค่ะ เดี๋ยวเราจะลงเล่นน้ำกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะทาครีมกันแดดเพิ่มก่อนเพราะว่านี่อยู่มาประมาณจะบ่ายๆแล้วเกือบ4 โมงนะเราจะเติมซะหน่อยนะคะก็อันนี้สกินซิสต้าสูตรกันน้ำกันเหงื่อนะคะทาลงเลยเติมอีกนิดนึงทาแล้วมันไม่วอกไม่มันไม่เป็นไรแล้วมันก็ป้องกันดีมากด้วยทาแล้วกัน เดี๋ยวเราจะลงน้ำกันค่ะ ขึ้นแล้วค่ะสดชื่นมากเลยลงมาแช่น้ำแป๊บนึงก็แฮปปี้แล้วอะแต่หนาวขึ้นแล้วนะ เรากำลังจะไปที่บ้านของเขานะคะเราไปกินข้าว so many hotels Yes, tourism is the main touristic activity. and your house is like your house or it used to be a Greek Cypriot house No, the property was Greek Cypriot. I built this house. okay It was an empty land. I bought it and I built this house. like from empty land not like Empty land. Yes. okay wow Okay, cute welcome. house it's such a cute house This is our house. amazing windows เราก็มาบ้านเขานะคะ thank you for having me so you're the chef of the house เป็นคนทำอาหารภรรยาไม่ทำภรรยายุ่ง Hi Hi nice to meet you Nilgün. Nilgün, my wife. nice to meet you Tell your name. Hi. Mint. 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 Nane. Nane. Yeah, Nane. Nane. Come in. Take No, out. it's okay. No, Come in, okay. No, come in. it's okay. Hi, nice to meet you. Oh, it's such a nice house. She's my friend. Her name Hi. is Neri. Neri, Nene. Nane. Türkçesi Nane. Ama İngilizce olarak Mint. Mint. Just take one, hold it with the handle, and just. Tasty? From your garden as well. It's so good. Yes. Really nice house.
Like, what an open window. Who designed it? My Yeah, Exactly. it is Yes, a of nice idea. My idea Wow. is always nice. that's why her idea is always preferable from me because she elected me as a husband. Oh, hello. This is our own cat. Where? Okay, this is your cat. This is Ginger, our own cat. This is the guest cat. Yes, cat. They are. Hello, you want to be on camera? Hi. This is our the cat which has all privilege. This is a queen cat. Hey, queen, come here. No. Queen. No. What is this spice? Rosemary. Oh, this big? Yes. Smash it and smell it. Only it's หอมมาก It is very nice. It is. Very strong smell. strong Wow. aroma. It's like good for tea, I think. Yes. And these are the apricots, but they are not ripe Not yet. ripe yet. Yeah, They but have to be apricot now. much bigger and yellow color. This is the almond tree. This is almond tree. Woohoo! อ๋อปกติ2 อาทิตย์มันก็จะเปิดเองเลยนะคะอัลมอนด์ก็จะออกมาเองไหม This is fresh almond. นี่คือต้นอัลมอนด์ค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเข้าไปในบ้านกันดีกว่า เรากลับเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมโมโลเฮียกัน ซึ่งเป็นอาหาร traditional ของที่นี่นะคะ นี่เลยวางโอ้โห เรียบร้อยแล้วค่ะ This is the molohia with no cook, and this is frozen, but leaves like your name, mint, Yeah. but bigger than mint leaves. It has better smell after cook. It's there in the plate. โอเค นี่คือโมโลเฮียนะคะ You want me to show how to eat it? Okay. You have to dip in the sauce. Much sauce inside, and you dip in your bread. Then you eat. And then this is it spicy? Pepper, not much spicy. If you spicy for you, don't eat it. But it's not spicy. Bunu da söyle. เราก็คือต้องเอาขนมปังจุ่มลงนะคะ เนี่ยเพื่อให้มันเป็นชุ่มๆอย่างนี้เลยนะคะ This meal needs Oh wow minimum 2 hours wow to cook it. And the sauce becomes thick when you cook it in long time. ไม่เคยกินอะไรอร่อยอย่างนี้มาก่อน You're the greatest chef ever Thank you. Oh my god ซอสเนี่ยนะคะมันแบบหอมมาก It's like tomato base right Yes, tomato this- meat yeah. this is lamb มันออกหวานออกขมนิดนึงแบบมันๆกลิ่นเนื้อ หวานมากแบบ โอ้โห คุณพระดูเนื้อนะคะดูสิโอ้โห ดู Be natural. อันนี้เป็น Turkish Cypriot จานนึงนะคะ Which one should I take? Like, This is just in the core. When you roll it round, this is the center. นอรุคัตเมค่ะทุกคน ก็มาจากชีสที่ใช้ทำฮาลูมีเป็นขั้นที่ 2 นะ Italians call ricotta. โอเค ricotta now I know Yes. now I know when you say ricotta I know เนี่ยค่ะ ไส้ ricotta ค่ะทุกคน ว้า นี่คือแม่ยายเขาเป็นคนทำนะคะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลยมันเหมือนเขาไม่ปรุงอะไรเยอะเลยอ่ะ มันเป็นแค่กลิ่นชีสหอมๆกับขนมปังเลยอ่ะ ถ้าโรยน้ำผึ้งลงไปหน่อยก็คือแบบจี๊ดใจอะเราจะไปที่ของหวานต่อ You have lots of food in the house I made this. You made it Yes, this sweet from me. Name is ekmek Ekmek kadayıfı. kadayıfı. Inside sweet cheese
inside. And also A this kind one. of cheese. Not really cheese. Ekmek kadefi. Yes. Yes. Right? Good. There's like ricotta and then cinnamon, Cinnamon and almond. crushed almond. Crushed almond. ว้า Crushed almond from our garden. บ้านเขาทำส Temizliği วนเนี่ย çıksa. มีแบบอัลมอนด์เป็นของตัวเองแล้วก็เนี่ยเอามาทำโห so good I approve so good it's really nice This one I don't know how to make it, how to cook it. wow Yes. the cream here Yes. is like This cream is whipped with the milk. it's really soft but like อัลมอนด์จากสวนตัวเองนะ ดูนะอัลมอนด์เยอะมาก คือแบบเยอะไปไหนอะ It's such a good like good dessert and good Wait. meal Yes. Open your eyes. Open your mouth. This is already open Okay. Bon appetit. no จบวันนี้ลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับที่พักนะ วันนี้เราก็ได้ไปเที่ยวหลายที่มากมาย ไปดูปราสาท monastery กินข้าวแล้วก็ที่ชอบที่สุดนี่คือได้มากินข้าวของคุณเซดัตเนี่ยที่บ้านเขาน่ารักสุดก็อร่อยมากแล้วเราก็ได้เรียนรู้ชีวิตเกี่ยวกับชาว Turkish Cypriot หรือตุรกีไซปรัสมากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราจะได้เจาะลึกเรื่องนี้ในวันพรุ่งนี้เลย เพราะเราจะพาไปที่เมืองเวโรชาซึ่งเป็นเมืองรีสอร์ทดั้งเดิมนะที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยโหคนนักท่องเที่ยวเยอะมากแต่พอตุรกีบุกเข้ามาเนี่ยก็ร้างเลยนะแล้วก็นอกจากนั้นเราจะไปดูพื้นที่ในเมืองนิโคเซียที่ถูกแบ่งเป็นกรีนโซนนะคะที่แบบอยู่ที่ถนนเดินไปถึงปุ๊บเราแบบหยุดอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปกันค่ะ วันนี้เราก็บอกบายบายเขาก่อนนะคะบายบาย thank you so much thank you so much okay thank you bye bye no bye bye send me back Not now, bye bye. not now bye bye beautiful